เกาะมุกเนี่ยคือธรรมชาติยังเยอะอยู่มันยังสดอยู่มันยังเป็นวิถีที่แบบเขาอยากจะเห็นนะคะคนในหมู่บ้านยิ้มแย้มแจ่มใสนักท่องเที่ยวมีแต่ไม่ได้เยอะมากเหมือนกับที่อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนยังพอมีวิถีชีวิตชาวบ้านเขายังเห็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่ยังเป็นเนี่ยคนเกาะมุกยังเป็นอย่างเนี้ยค่ะการรวมตัวกันรวมกลุ่มกันตั้งที่พักรถแท็กซี่บนเกาะเรือนำเที่ยวเหมือนกับกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนด้านการท่องเที่ยวคือเกาะมุกเป็นเหมือนกับยุทธศาสตร์ในการท่องเที่ยวในทะเลจังหวัดตรังครับคือถ้ามาเกาะมุกแล้วสามารถเดินทางไปเกาะใกล้เคียงคืออย่างเช่นเกาะไหงเกาะเชือกเกาะม้าเกาะเหวนเกาะกระดานหรือว่าจะกลับไปเกาะลิบงหรือว่าจะกลับไปทางด้านเกาะลันตาคือเกาะมุกจะเป็นจุดที่ว่าใกล้เคียงที่สุดในโซนทะเลจังหวัดตรังจริงอยู่ว่าที่เกาะมาทำให้เราได้เกิดมีรายได้แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้เกาะได้กลับไปก็คือความภูมิใจและสบายใจและเขาได้กลับมาเยี่ยมเราอีกคือมาเที่ยวที่นี่อีกมันก็เป็นอาชีพและเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องคิดว่าเราจะไม่ทิ้งในตรงนี้ครับนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่คิดว่าคนเกาะมุกทุกคนมีความรู้สึกอย่างนั้นไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ